สวัสดีค่ะก่อนจะไปทำเมนเควสกันต่อวันนี้เราจะมาทำเควสพิเศษของ Natty เซบาสเตียนและป๊อปปี้กันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะจากตอนที่แล้วระหว่างเราทำเควสอื่นนั้นเราจะได้จดหมายจาก Natty ที่บอกว่าแม่ของเธอได้ข่าวว่าพวกเราไปทำอะไรกันมาบ้างและแม่น่าจะไม่ดุเธอถ้าเราไปกับเธอด้วยนะคะส่วนป๊อปปี้เองก็อยากให้เราไปหาที่ร้านแม่กวาดสามัญซึ่งเควสนี้จะเป็นการเริ่มต้นเควสพิเศษของป๊อปปี้เหมือนกับเควสที่เรามีกับ Natty และเซบาสเตียนนะคะนอกจากนี้เรายังได้จดหมายจากเซบาสเตียนให้ไปหาเขาที่จุดชมวิวทางเหนือของป่าต้องห้ามเพราะเขาเจออะไรบางอย่างเกี่ยวกับบานภาพพับรวมไปถึงจดหมายจากล็อกกอกซึ่งบอกว่าแผนการคืนดีกับแลนด์ล็อกนั้นล้มเหลวแต่เขามีไอเดียใหม่ในการสืบจากเมืองกอบลินทางใต้ของฮอกวอตส์และเราต้องเอาคนที่พูดภาษากอบลินได้มาด้วยซึ่งแน่นอนว่าเรานึกถึงอามิกนะคะแต่เนื่องจากไปเซบาสเตียนกับล็อกกอตเป็นเมนเควสเราจะเก็บไปทำในวิดีโอหน้ากันนะคะเริ่มแรกเราไปหานาตี้หน้าห้องเรียนวิชาพยากรณ์ศาสตร์กันก่อนเลยนะคะดูเหมือนว่าแม่ของนาตี้อยากคุยเรื่องสัตว์วิเศษในป่าใกล้ฮอกสมีธซึ่งนาตี้เถียงว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้แต่แม่ไม่เชื่อนะคะนาตี้เถียงว่าเธอได้รับอนุญาตให้ออกไปนอกฮอกวอตส์และระวังตัวอยู่เสมอแต่แม่ได้ข่าวมาจากเจ้าหน้าที่ซิงเกอร์ว่าพยายามหาหลักฐานเกี่ยวข้องกับพ่อมดแม่มดสายมืดและห้ามไม่ให้แนตตี้ไปฮอกสมีธอีกเธอรู้ว่าแนตตี้หวังดีแต่เธอไม่เข้าไปยุ่งยากกับคนอันตรายซึ่งแนตตี้เถียงกลับว่าหากมีคนเข้ามายุ่งยามพ่อของเธอก็คงยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้เมื่อไม่ไปแล้วเราสงสัยว่าแม่ของนัตตี้เรียกเธอว่าละมั่งน้อยซึ่งเป็นคำที่ใช้ในประเทศของเธอหรอซึ่งนัตตี้บอกว่าละมั่งน้อยเป็นคำเฉพาะสำหรับเธอเพราะสัตว์พิเศษที่คนเห็นใกล้ฮอกสมีธก็คือเธอนั่นเองเนื่องจากฮอกวอตส์ไม่สอนการแปลงร่างตัวเองเธอจึงถูกห้ามใช้เพราะจริงๆแล้วเธอเป็นแอนิเมจัสหรือพ่อแม่ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ตามใจชอบจึงทำให้เธอสามารถสำรวจไทยแลนด์รวมไปถึงแอปติดตามลูกวูนและฮาโลได้นะคะเราสามารถถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นนันดี้จะเล่าให้ฟังว่าการเป็นแอนิเมจัสนั้นพ่อมดแม่มดคนนั้นต้องอมใบแมนเดรกไว้ในปากเป็นเวลา1 เดือนจากนั้นก็เอาใบแมนเดรกใส่ในขวดเพื่อแช่แสงจันทร์และใส่ผมของตัวเองลงไปด้วยซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแค่กระบวนการเริ่มต้นเท่านั้นการแปลงร่างตัวเองเป็นวิชาที่มีสอนในวากาดูแต่วิสลีย์คิดว่าอันตรายเกินไปและไม่มีสอนในฮอกวอตส์นะคะแนตตี้ยังบอกว่าแม่ของเธอพยากรณ์ว่าเขาจะตกอยู่ในอันตรายเมื่ออยู่ในร่างละมั่งแต่แม่มาใช้พยากรณ์ควบคุมนัตตี้เธอเลยไม่เชื่ออีกต่อไปนอกจากนี้เธอยังได้แรงบันดาลใจที่เรายืนหยัดไม่หนีแม่ลูกปูดฮาโลและละหลอกตามเราเธอก็จะทำแบบนั้นเช่นกันคราวนี้เราจะไปหาป๊อปปี้กันนะคะเธอยังนึกถึงมังกรในสนามสู้ซึ่งดูเหมือนว่าพวกมันจะใส่ปลอกคอที่ทำจากโลหะกอบลินเราเองก็จำได้ว่ามังกรที่โจมตีรถเรานั้นใส่ปลอกคอแบบเดียวกันซึ่งฟิกคิดว่าพฤติกรรมของพวกมันเป็นจากปกติป๊อปปี้คิดว่ามังกรตัวที่เราช่วยไม่ได้ใส่ปลอกคอแต่เราก็ควรไปเช็คดูและเอาไข่ไปคืนด้วยซึ่งในระหว่างนี้เธอจะไปตามหามังกรดูนอกจากนี้เธอยังสงสัยว่าทำไมลูกถึงตามจับเราซึ่งเราจะเลือกบอกหรือไม่บอกก็ได้ถ้าถึงจุดนี้แล้วเราคิดว่าบอกไปก็ไม่น่าเป็นไรเราจึงเล่าให้เธอฟังว่าลูกวัวและแลนด์ล็อกทำงานร่วมกันซึ่งตามหาของให้เราเจอที่กินกอดนะคะในส่วนของเซบาสเตียนนั้นนอกจากเมนเควสแล้วเราจะได้รับเควสพิเศษด้วยความจริงแล้วหลังจากจบบททดสอบลูกวูดใหม่ๆเราเคยได้เควสซึ่งเขาจะเล่าให้เราฟังว่าเขาเจออะไรบ้างในตำราอาคมของซาลาซาร์สลิธีรินดูเหมือนว่าสลิธีรินอยากสอนศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ซึ่งสมัยนั้นยังไม่มีการบัญญัติคำสาปโทษผิดสถานเดียวเขาเชื่อว่านักเรียนควรพร้อมใช้เมื่อจำเป็นไม่ใช่กลัวการใช้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้คำสาปผิดแทนเพื่อเข้าไปในห้องทำงานเพราะเขาไม่อยากให้ความรู้ของเขาตกเป็นของคนที่กลัวศาสตร์มืดนอกจากนี้เซบาสเตียนยังพบว่าตำรากล่าวถึงของตกทอดที่หายสาบสูญซึ่งมีพลังในการย้อนกลับคำสาปจากศาสตร์มืดซึ่งอาจจะช่วยแอนได้นะคะ
เควสพิเศษอีกอันที่เราจะได้รับจะอยู่ที่สุสานใกล้เฟลคอปเพื่อตามหาของตกทอดที่สาบสูญกันนะคะเซบาสเตียนบอกว่าหนึ่งในนักเรียนสลิธีรินเจอของตกทอดนี้โดยบังเอิญระหว่างมาศึกษาโลงศพในสุสานนี้แต่จากรายงานนักเรียนไม่รับอนุญาตให้เอาของชิ้นนั้นออกมาดังนั้นของตกทอดก็คงควรอยู่ในสุสานนี้สุสานนี้เราจะเดินไปมุมกันยาวๆเลยนะคะนอกจากนี้จะมีของให้เก็บแบบต้องใช้ฐานปีนบ้างดึงลิ้นชักบ้างก็อย่าลืมเก็บของให้หมดนะคะเมื่อมาเรื่อยๆจะมาถึงห้องขนาดใหญ่เซบาสเตียนจะแซวว่าอยากถูกฝังแบบนี้หลังเสียชีวิตเราคิดว่ามันแปลกๆที่มีโครงกระดูกอยู่กลางโต๊ะนอกโลงศพข้างๆกันจะมีรายงานของนักเรียนตกอยู่เขาบอกว่าเขาเสียใจที่รายงานเรื่องของตกทอดและถูกห้ามไม่ให้เอาของออกไปแต่เมื่อไม่มีใครเห็นเขาแอบทำเครื่องกั้นโดยใช้โครงกระดูกในสุสานโดยเขาวางแผนจะกลับมาเอาทีหลังแต่เขาต้องเรียนอิมเปริโอหรือคำสาปสะกดใจที่ใช้ได้ดีกับศัตรูเซบาสเตียนจะให้เราไปจัดการเรื่องเครื่องกั้นและพูดใบ้ๆประมาณว่ามีโครงกระดูกกองอยู่ตรงซุ้มประตูดังนั้นต้องหาโครงกระดูกในห้องให้ครบ3กองแล้วใช้วิงการเดียมเลวิโอซาลากมาที่ฐานซุ้มประตูเพื่อให้มันกลายเป็นซุ้มประตูนะคะโดยโครงกระดูกจะอยู่บนโต๊ะในลิ้นชักในห้องแล้วก็ในห้องข้างๆที่มีประตูกั้นอยู่เซบาสเตียนจะบอกว่าเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแต่เราคิดว่าเราอยู่ในสุสานก็เป็นเรื่องปกตินะคะหากไปทางซ้ายจะมีทางให้เราไปต่อซึ่งตรงนี้เราก็ต้องใช้โครงกระดูกทำสะพานซึ่งถ้าข้ามไปแล้วจะกลับไปที่ทางเข้าเราเลยคิดว่าทางนี้อาจจะต้องใช้เป็นทางออกหลังจบเควสนะครับพอเรากลับไปที่ห้องถัดไปเซบาสเตียนคิดว่าเราอาจจะต้องใช้คำสาปสะกดใจดังนั้นเขาจะให้เราเลือกว่าเราอยากเรียนไหมนะคะซึ่งเราอยากเก็บคาถาให้ครบก็เลยเลือกที่จะเรียนคำสาปนี้ห้องถัดไปจะเป็นการไขปริศนาอักษรรูนแล้วก็ต้องเปิดประตูทีละบานโดยดึงสัญลักษณ์ของกรให้ตรงกับสัญลักษณ์บนบานประตูและเอาโครงกระดูกไปทำซุ้มประตูเหมือนเดิมนะคะมาถึงห้องสุดท้ายเมื่อชนะแมงมุมและยิงไฟใส่ใยที่ขวางทางแล้วเราจะพบกับของตกทอดที่เราตามหารวมถึงกระดาษที่เขียนว่าของชิ้นนี้มีประโยชน์อย่างมากและต้องแลกมาด้วยสารมือที่อันตรายจนกว่าจะรู้อะไรมากกว่านี้ห้ามเอาของชิ้นนี้ออกไปเด็ดขาดเซบาสเตียนอยากเอาไปแต่เราเริ่มเรียกว่าไม่ควรเอาไปหรือควรคุยกันก่อนซึ่งเราเห็นว่าไม่ควรเอาไปแต่เซบาสเตียนก็ยังยืนยันว่าจะเอาไปซึ่งเมื่อเราจะออกจากห้องเราเจอกับออมมินิสนั่นก็หมายความว่าเสียงที่เซบาสเตียนได้ยินก่อนหน้าก็คือเสียงจากออมมินิสนั่นเองออมมินิสบอกว่าเขาไม่มีทางเลือกและต้องแอบตามมาและขอให้เซบาสเตียนทิ้งของไว้ที่นี่และหาวิธีอื่นช่วยแอนเซบาสเตียนไม่ยอมทั้งสองก็เถียงกันไปเถียงกันมาตอนนี้เราต้องไปจูงใจออมมินิสซึ่งเขาดีใจที่เราบอกให้เซบาสเตียนทิ้งของไว้และเขาขอร้องให้เราช่วยเขาตอนนี้เราเลือกได้ว่าจะคุยกับเซบาสเตียนหรือเข้าข้างเซบาสเตียนซึ่งเราเลือกจะคุยกับเซบาสเตียนนะคะเราบอกออมมินิสว่าไม่มีทางที่เซบาสเตียนจะทิ้งของไว้ดังนั้นเราควรต่อรองและให้เขาเอาของออกไปแต่ห้ามทำอะไรหลังจากนี้แต่ออมมินิสบอกว่าเซบาสเตียนเคยสัญญาแบบนี้แล้วหลังห้องทำงานของสลิธีรินและตอนนี้เขาไม่เชื่อแล้วแต่เราเชื่อว่านี่เป็นวิธีเดียวที่ทั้งสองจะรักษาความเป็นเพื่อนกันได้และเราต้องไว้ใจเซบาสเตียนว่าเขารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ออมมินิสจะยอมเชื่อใจเราและปล่อยให้เซบาสเตียนเอาของออกไปได้พอออกมาจากสุสานต้องไปที่เฟลคอปกันนะคะซึ่งเมื่อใกล้ถึงหมู่บ้านเราจะเห็นควันไฟดังนั้นเราต้องรีบไปสู้กับกอบลินที่โจมตีหมู่บ้านเมื่อสู้จบแอนจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดกอบลินที่เห็นจึงพยายามวิ่งมาแทงเธอแต่เซบาสเตียนไล่คำสาปสะกดใจใส่กอบลินให้ฆ่าตัวเองแอนดูช็อกมากส่วนโซโลมอนก็โกรธมากที่เขาใช้คำสาปพูดผิดสถานเดียวและไล่เขามาให้มาพบแอนอีกเราขอให้เซบาสเตียนใจเย็นก่อนแล้วเราจะไปคุยกับโซโลมอนให้โซโลมอนไม่เชื่อว่าเราปกป้องเซบาสเตียนซึ่งเราเลือกตอบได้ว่าเขาแค่อยากช่วยหรือเขาทำเกินกว่าเหตุจริงๆเองเราก็คิดว่าเซบาสเตียนทำเกินกว่าเหตุแต่เลือกตอบว่าช่วยน้องสาวดีกว่าโซโลมอนยิ่งกดเข้าไปใหญ่ที่เราปกป้องเซบาสเตียนแล้วบอกว่าถ้าเราคนใดคนหนึ่งใช้คำสาปอีกเขาจะแจ้งอาจารย์ใหญ่ทันทีหลังจากคุยกับโซโลมอนเสร็จเราจะได้เควสต่อไปให้ไปหาเซบาสเตียนที่อันเดอร์ครอฟทันทีเราเลยต้องไปแจ้งข่าวร้ายว่าลุงไม่อยากเห็นเขาเข้าใกล้เซลครอฟหรือแอนอีกรวมทั้งเรื่องที่จะฟ้องอาจารย์ใหญ่ด้วยเขาจึงจะส่งของประดับไปให้แอนเพื่อเป็นสัญญาณในการนัดเจอกันและจะแจ้งเราให้ทราบในภายหลัง
ก่อนหน้านี้เราได้จดหมายจากป๊อปปี้ว่าเธอเจอที่อยู่ของมังกรแล้วนะคะเธอบอกว่าเธอได้รับจดหมายจากย่าว่าจะส่งของมาแต่เธอไม่ได้ส่งของหรือติดต่อมาเลยเพราะว่าน่าจะลืมหรือยุ่งพอเราถามถึงมังกรป๊อปปี้บอกว่าเธอกลับไปที่ฮอนเทลฮอลเพื่อตามรอยและรู้ว่ามังกรอยู่ไหนเมื่อมาถึงเราก็ต้องไปหาลังซึ่งเราจะเห็นมังกรบินป้วนเปี้ยนอยู่แต่มังกรไม่ได้มีปลอกคอนะคะตอนนี้เราก็ไปตามทางเรื่อยๆจนถึงซากปราสาทมังกรจะโผล่ออกมาและพ่นไฟใส่เราก็ต้องค่อยๆซ่อมตามหลังกล่องหรือกำแพงไปเรื่อยจนกว่าจะผ่านไปถึงจุดที่ปลอดภัยตอนที่มังกรบินออกไปนะคะแล้วก็ซ่อมสะพานแล้วก็เอาไข่วางคืนที่เดิมมังกรเองก็รู้เหมือนว่าเราเอาไข่มาคืนแล้วไม่ได้ทำร้ายเรานะคะเมื่อเราจะกลับป๊อปปี้เองบอกว่าเธออยากรีบกลับเพราะกลัวโดนนักรอบๆล่าสัตว์โจมตีแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่โผล่มาทันใดนั้นเธอก็นึกอะไรบางอย่างออกและบอกว่าต้องรีบกลับเพราะเธอต้องรีบส่งจดหมายนะคะสักพักก็ได้รับเควสให้ไปหาป๊อปปี้เพราะเราอยากถามว่าทำไมเธอถึงรีบขนาดนั้นป๊อปปี้บอกว่านักรอบล่าสัตว์ไปหาย่าของเธอเพราะบางคนจำเธอได้จากพอนเทลฮอลตอนนี้ย่าปลอดภัยแต่พวกเขาไปที่บ้านเพราะคิดว่าไข่มังกรอยู่ที่นั่นเธอบอกว่าตอนนี้สัตว์อื่นเป็นอันตรายเพราะพวกเขาเอาสมุดบันทึกของย่าไปซึ่งหนึ่งในบันทึกกล่าวถึงที่ซ่อนของสนิทเจ็ดที่เชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วเราสามารถถามเพิ่มเติมได้ซึ่งเธอจะเล่าว่าสนิทเจ็ดคือนกขนสีทองที่บินได้ทุกทางและสมัยก่อนถูกใช้เป็นลูกสนิทในการแข่งขันเครดิชขนและตาของมันมีมูลค่ามากและถูกพ่อมดล่าจนสูญพันธุ์ในสมุดบันทึกบอกเพียงว่าที่อยู่ของเนเจตอยู่ในแสงจันทร์และย่าของเธอได้ตีความประโยคและตีวงเหลือไม่กี่ที่เท่านั้นตอนนี้เราไม่สามารถโจมตีนักลักลอบล่าสัตว์แบบเซอร์ไพรส์ได้ดังนั้นเราต้องหาพวกและป๊อปปี้คิดว่าเราควรติดต่อเซนทอร์เพราะว่าเขาต้องการปกป้องสนิทเจ็ดเช่นกันแต่เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างพ่อมดแม่มดกับเซนทอร์ไม่ค่อยดีนักเธอจึงขอเวลาคิดก่อนวันนี้วิดีโอยาวมากเลยนะคะคราวหน้าเราจะกลับมาทำเมนเควสกันอีกรอบพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะขอบคุณค่ะ